ไซน์ฟันก็มีโอกาสได้มาถ่ายที่บ้านของพี่อู๋พี่กวางนะครับซึ่งหลายๆคนเองอาจจะคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นบ้านของ Channel เด็กจิ๋วนะครับซึ่งก็หลายๆคนเองอาจจะเคยเห็นแต่ว่าวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่อู๋พี่กวางมากที่ก็ทักมาแล้วก็ผมเองก็อยากจะมาถ่ายทำเหมือนกันนะฮะยินดีครับเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยอยากจะให้เล่าถึงแบ็กกราวด์ก่อนครับว่าทำไมถึงเลือกที่ดินตรงนี้ฮะโลเคชันนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับพี่อู๋พี่กวางคืออยู่เป็นคอนโดหรืออยู่เป็นบ้านเดี่ยวครับก่อนหน้านี้คืออยู่บ้านตึกแถวครับก็อยู่ไม่ไกลจากนี้มากแล้วก็ตึกแถวเนี่ยข้อดีของเขาคือพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะมากเป็นตึกแถวแบบสไตล์แบบจีนโบราณนะคือลึกแบบ15 เมตรหน้ากว้างจะแคบหน่อยแค่แบบว่า3 เมตรครึ่งแต่ว่าเรามี2 ห้องแล้วก็มี5 ชั้นพื้นที่ใช้สอยเยอะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยย้ายมาเรียนอยู่โรงเรียนแถวนี้จุดประสงค์เดียวคือที่มาซื้อที่ตรงนี้คือให้ใกล้โรงเรียนลูกเพราะไม่อยากให้เขาแบบว่าทรมานในการเดินทางแล้วก็มาเจอที่ตรงนี้เขาขายพอดีเลยซื้อได้ที่ตรงนี้คือ107 ตารางวาเนื่องจากว่าที่ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันเราแวกนี้เพราะมันค่อนข้างจำเมืองได้แค่107 ตารางวาตามงบที่เรามีเพราะนั้นบ้านที่เราสร้างเนี่ยเราเลยต้องสร้างเป็นบ้านทรงสูงเป็นลักษณะแบบนี้ครับซึ่งจริงๆแถวนี้ก็เหมือนเป็นแถบชุมชนที่ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่แบบโอ้ในระยะประชิดใกล้ๆกันเลยนะใช่คือระยะประชิดมากแต่ว่าเราพยายามออกแบบให้มี private ถ้าเผื่อคุณแก๊ปอยู่ตรงนี้จะเห็นว่าเราไม่เห็นเพื่อนบ้านเลยเพราะว่าส่วนที่จะต้องปะทะกับเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ปิดทึบหมดเลยแล้วก็มันได้อีกอย่างนึงคือได้สเปซเพิ่มขึ้นด้วยเพราะเผื่อเรามีช่องเปิดเราก็ต้องมีระยะถอยร่นตามกฎหมายใช่ไหมชั้นล่าง1 เมตรชั้นบน3 เมตรอะไรเงี้ยตอนนี้เราเป็นกำแพงทึบหมดแล้วตอนแรกที่มาดูที่ตรงนี้เขาเป็นลักษณะคือบ้านเดิมเป็นอะไรเป็นบ้านเก่านะบ้านเก่าอายุแบบประมาณสัก50 ปีแล้วก็เราก็ซื้อแล้วก็ทุบเลยคือเราไม่มีความคิดว่าจะรีโนเวทหรืออะไรไม่มีเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยไม่พอบ้านนี้มีคนอยู่หมดกี่คนนะโอ้โหก็มีครอบครัวเรามีแม่บ้านมีครอบครัวของพ่อแม่พี่แล้วน้องสาวพี่อีกทั้งหมด10 คนประมาณ10 คนนี่คือตั้งแต่เด็กแบบ5 ขวบ6 ขวบ13 ขวบ15 ขวบจนถึงแบบว่า80โอ้โหคือหลายเจเนอเรชันมากทุกเจเนอเรชันแล้วก็10 คนอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ว่าเราต้องทำบ้านที่แบบว่าเป็นทรงสูงมีพื้นที่ใช้สอยเยอะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ผมเป็นคนที่ไม่ได้จบมาทางด้านการออกแบบบ้านแต่ว่าสนใจเรื่องของการออกแบบบ้านก็ดูรายการต่างๆดูรายการของคุณแก๊ปดูรายการบ้านทั้งไทยทั้งต่างประเทศทั้งแมกกาซีนทั้งเสพสื่อโซเชียลต่างๆก็ศึกษาหาข้อมูลเรื่องระยะถอยร่นเรื่องของช่องลมช่องแสงเพราะฉะนั้นพอมาซื้อที่ปุ๊บเราก็เอาทิศทางแสงก่อนเลยแล้วก็ทิศทางลมเพราะจะออกแบบบ้านยังไงเพราะฉะนั้นบ้านนี้ถ้าเกิดเห็นเนี่ยเราจะปิดช่องที่ไม่จำเป็นหมดอย่างบ้านบรรทัยเนี่ยก็พระอาทิตย์อ้อมใต้เนี่ยก็พระอาทิตย์ใต้จะร้อนเราก็ปิดกำแพงทึบหมดเลยแล้วก็ตกเฉียงใต้ออกเฉียงเหนือเป็นช่องทางลมเราก็เปิดช่องนั้นก็คืออย่างที่เห็นจะหน้าหลังจะเป็นหน้าหลังตกเฉียงใต้กับออกเฉียงเหนือก็เป็นทิศทางลมเลยเพราะนั้นช่วงส่วนใหญ่ก็คือลมจะเข้าจากหลังบ้านมาหน้าบ้านลมจะโฟลว์ตลอดแล้วก็ช่วงนั้นหนาวก็คมลมจะเข้าจากหน้าบ้านไปหลังบ้านครับทีนี้ในเรื่องของโจทย์เมื่อกี้ที่บอกว่ามีอยู่กันหลายเจเนอเรชันมากฮะถ้าเกิดว่าเอาเป็นจำนวนของพวกห้องนอนห้องน้ำอะไรแบบนี้ครับมันต้องประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอกับสมาชิกในบ้านจริงๆถ้าเผื่อบอกไปทุกคนมักจะตกใจกับตัวเลขของบ้านที่นี่คือ7 ห้องนอน7 ห้องนอนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่า13 ห้องน้ำเยอะห้องน้ำ13 ห้องที่เยอะคือห้องครัวมี9 ห้องเพราะจะสังเกตว่าคือตอนสไตล์คนจีนถูกไหมเราก็เกิดมาแต่ละคนก็จะมีครัวของตัวเองแล้วก็มีส่วนที่เป็นแพนทรีมีส่วนของเมดอีกมีทั้งหมดเนี่ยมี9 ครัวมันก็จะเยอะค่อนข้างจะเยอะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการดีไซน์ภายนอกหรือว่า exterior ครับมีการดีไซน์เรื่องของโทนสีหรือว่าฟาซาดอะไรต่างๆยังไงบ้างไม่เลยเพราะว่าคือตั้งแต่ผมเริ่มออกแบบบ้านเนี่ยผมคิดเลยว่าด้านนอกเนี่ยผมจะไม่ออกแบบอะไรทั้งสิ้นเลยอาจจะสุดโต่งนิดนึงคือเราอยู่ในบ้านเราไปทำนอกบ้านให้คนอื่นดูทำไมคือถ้าข้างนอกเราเห็นมีช่องเปิดมีอะไรเงี้ยมันตามฟังก์ชันการใช้งานมันคือฟังก์ชันทูฟอร์มก็คือว่าเราอยากจะเจาะช่องตรงไหนไม่ใช่ว่าเน้นความสวยงามจากภายนอกมาเข้ามาแต่เราเน้นฟังก์ชันในห้องครัวต้องการเจาะหน้าต่างบานขนาดตัวนี้บานใหญ่ๆเราก็เปิดตอนนี้เราเปิดช่องลมเราก็เปิดเน้นฟังก์ชันการใช้งานเพราะนั้นด้านนอกปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเป็นไงช่างมันเลยก็คือเน้นว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ภายในแล้วแสงเข้ามาได้ลมถ่ายเทได้ข้างในสวยงามแบบไหนก็เน้นแต่พื้นที่ภายในถูกต้องเลยครับพอได้ฟังแบ็กกราวด์ไปแล้วเดี๋ยวจะมาขอลงดีเทลในเรื่องของงานดีไซน์แต่ละส่วนนะครับก็จริงๆตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นชั้น3แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่อู๋พี่กวางเล่าย้อนไปถึงบริเวณหน้าบ้านแล้วก็ชั้น1ชั้น2นิดนึงนะครับโอ้ยาวเลยนั่งได้ครับได้ครับคืออย่างแรกที่ผมแบบอยากถามเลยก็คือบ้านหลังเนี้ย
จะไม่ได้มีรั้วปิดกั้นชัดเจนนะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่คือผมไม่คิดว่าการที่เรามีรั้วแล้วมีประตูเนี่ยมันทำให้ปลอดภัยจากโจรแต่ประตูบ้านผมเนี่ยจะเป็นแบบชัตเตอร์ดอร์ ครับ มันก็ย้อนกลับไปที่ว่าเราเป็นบ้านคนจีนสมัยโบราณเป็นตึกแถวก็เป็นชัตเตอร์ดอร์แบบเนี้ย ครับ เรารู้สึกว่ามันอบอุ่นปลอดภัยมันมิดชิด อืม เพราะฉะนั้นบ้านผมพอเป็นบ้านเดี่ยวแล้วเนี่ยทำไมเราถึงจะชัตเตอร์ดอร์มาใส่ไม่ได้ ครับ ทีนี้พอเป็นชัตเตอร์ดอร์ปุ๊บเนี่ยระยะมันต้องถอยร่นเข้ามาตรงกับอาคาร เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นตั้งแต่ชัตเตอร์ดอร์จนถึงบริเวณสุดเขตที่ดินเราเนี่ย อืม ก็เลยไม่ต้องมีรั้วก็เป็นที่ที่แบบว่ากึ่งพับบิก อืม ก็คือ ครับ ว่าสำหรับอากงอาม่าอย่างที่บอกว่ามีคนผู้สูงอายุอยู่ด้วยอากงอาม่าเขาชอบไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนู้น เขาชอบอยู่หน้าบ้า หน้าบ้าน คแก่ เขาทำอะไร ใช่ใช่ครับ ดูนู่น ดู นี่ ความเคลื่อนไหว ดูต้น ถูก ไม้ ต้อง ไปนั่งดูนู่นดู เขาจะสนิทกับคนเก็บขยะคนกวาดถนน ใช่ ครับ คนมาส่งของ ครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดี อืม แล้วก็แบบว่าข้างบ้านเนี่ยเขาก็พาหมามาวิ่งเล่นตอนเช้าตอนเย็นรู้จักกัน แล้วก็อีกอย่างหนึงคือว่าไม่มีรั้วแล้วก็เราปลูกต้นไม้เพื่อไม่ที่เราเสพเองนะ อืม เพื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาได้เห็นด้วย ครับ เพราะฉะนั้นเราคิดดูถ้าเผื่อว่าบ้านทุกบ้านในละแวกเนี้ยเป็นแบบนี้หมดถนนก็จะสวยงามหมด ครับ แล้วก็ที่เราชอบอย่างนึงคือว่าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเวลาเขาเดินเนี่ยเขาได้ร่มเงาไม้ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่เราก็คิดถึงเพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกนี้ด้วยนะครับ อยากให้ทัศนียภาพหน้าบ้านสวยงามด้วย ครับ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อย่างส่วนของชั้นหนึ่งเมื่อกี้ตอนผมเดินเข้ามาก็จะมีความเป็นเหมือนคาเฟ่นะฮะ ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสำหรับในอนาคตใช่ไหม ใช่ค่ะก็คือทำเอาไว้ในอนาคต แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้ส่วนของข้างล่างที่เป็นเหมือนคาเฟ่นั่นน่ะเป็นสตูดิโอเพราะว่าเราทำช่อง YouTube อยู่แล้วใช่ไหม ครับ แล้วก็มีถ่ายคลิปเราก็เลยใช้ตรงนั้นนะเป็นสตูดิโอ อ่า ไปเลยไปก่อนตอนนี้นะตอนนี้ ครับแล้วก็ส่วนของชั้น 2 เองก็จะเป็นเหมือนส่วนสตูดิโอเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็จะเป็น สตูดิโอครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นบ้านของพ่อแม่พี่ อ๋อ ก็จะมีพ่อแม่แล้วน้องสาว ซึ่งส่วนบ้านของพ่อแม่ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านเขาเลยอีกหลังนึงเพราะว่า อืม มันจะมี2ห้องนอน ครับ มีห้องครัวแบบครัวนอกครัวในมีห้องนั่งเล่น มีส่วนซักล้างมีห้องพระก็คือครบสำหรับที่เขาจะอยู่กัน อืม แบบอย่างสบายอะไรเงี้ยค่ะ พื้นที่ก็ประมาณ150 ตารางเมตรก็เท่ากับบ้านเล็กๆหนึ่งหลังเลย ครับ ครับ อืม จริงๆ ถ้ามองเรื่องของการแบ่งแยกพื้นที่มันก็จะพอมองเห็นเรื่องของความ Public Private อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่า ใช่ พื้นที่ ครับ ส่วนที่เป็นคาเฟ่กับสตูดิโอเนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งด้านหน้า ใช่ ถูกต้องเลยครับ ครับแต่ เพราะ ส่ ว่า วนบ้านคุณพ่อแม่จะเป็นข้างหลัง ข้างหลัง ใช่ ด้านหลังใช่ค่ะ ทีนี้การที่เราจะ access เข้ามาถึงตรงนี้ชั้น 3 ได้เนี่ยก็คือจะเป็นทางลิฟต์นะฮะ ทางลิฟต์ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวมาก ครับครับเป็นส่วนตัวใช่ ๆทีนี้พอมาถึงพื้นที่จุดนี้ฮะอาจจะเริ่มจากให้พี่อู๋พี่กวางเล่าถึงไอเดียก่อนจริงๆเรามีเกริ่นตอนต้นแล้วว่ามันถูกคิดมาเพื่อแก้ปัญหาความเป็นตึกแถวเป็นบ้านทรงสูงใช่ไหมครับ ใช่ ตอนแรกเนี่ยเห็นภาพพื้นที่ตรงนี้แบบเป็นชัดเจนยังไงบ้างคะหรือว่าเห็นเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลย คือเนื่องจากว่าเรามีที่ดินจำกัด107 ตารางวา แล้วก็เราต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะเราสร้างบ้านทรงสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยังมีความต้องการสวนต้องการสระว่ายน้ อืม ำต้องการบ่อปลาน้ำตก ครับ คือความต้องการมันเยอะมาก อืม เราก็เลยต้องมายัดเอาไว้ที่ชั้น3 นะครับ มันก็ต้องมีการเจาะช่องแสงแล้ว ค ก็ รับ มีลม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามองไปด้านบนคุณแก๊ปเนี่ยก็จะเป็นช่องสกายไลท์ก็คือ ครับ ช่องแสงลงมานะครับคือการที่แสงลงมาเนี่ยนอกจากให้ต้นไม้แล้วเนี่ยเวลาเราอยู่ในบ้านที่มันมีแสงแดดส่องลงมาเนี่ยมันจะรู้สึกดีมาก เราจะเห็นความเป็นไปของแสงฝนตกแดดออก ครับ คือบางทีเราเดินผ่านแสงแดดเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น อืม ไม่ได้บอกว่าอยู่ในบ้านอุดอู้มันก็คือตรงข้ามกับตึกแถวสมัยโบราณที่เราอยู่เลย ครับ อันนั้นคืออุดอู้แม้แต่หน้าต่างก็จะปิดม่านทึบตลอด ใช่ แต่ตอนนี้มันคือมันปลอดโปร่งโล่งมากอย่างหน้าบ้านหลังบ้านที่คุณแก๊ปเห็นเนี่ย ครับ ก็จะเป็นช่องลมก็คือเราใช้มุ้งลวดนิรภัยในการปิด อ๋อ ให้เพื่อให้ ให้ล ล ม ม มั มัน น โฟ โฟ ลว์ เพราะว่าเราไม่ต้องการยุงไม่ต้องการสัตว์ประหลาด อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยความ ครั ยา บ กของเราเนี่ยหรือส่วนของเราต้นไม้ของเราเนี่ยเราสามารถเข้ามา access ใช้งานได้ทุกวันทุกเวลา ไม่ต้องกลัวยุงกลัวตัวประหลาด ไม่ต้องกลัวมืดกลัวอันตราย สามารถใช้งานมันได้ทุกอย่างทุกเมื่อที่ต้องการ ครับ หรือแม้แต่บันไดข้างหลังคุณแก๊ปอย่างเงี้ยเมื่อก่อนแบบแรกก็ไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ แต่เราต้องตั้งใจย้ายมาอยู่ตรงนี้เพื่อให้คนเดินขึ้นเดินลงเนี่ยให้เสพ เห็น เสพ วิว เสพวิวเสพต้นไม้ซึ่ง ครับ มันดีจริงๆถามคุณแม่ดีไหม ดีเพราะตอนแรกอ่ะบันไดมันอยู่ริมมันก็คือแบบว่าอยู่ริมไงแล้วตรงนี้มันก็แค่เป็นโถงโล่ง อืม ๆแต่ทีนี้พอมีบันไดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าบันไดที่มันเกาะหินขึ้นไปเนี่ย1มันสวย2แบบเดินขึ้นเดินลงมันก็ได้เห็นวิวแล้วมันเหมือนแบบมันมีการคอนเน็กกันตรงเนี้ย อืม ด้วยค่ะ จริงๆ พอหลายๆ คนเห็นพื้นที่คอร์ดแบบนี้เนี่ยคอมเมนต์ที่ผมอาจจะเจอบ่อยมากๆเลยคือเรื่องของ
ยุงเรื่องของแมลงเรื่องของฝุ่นเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือให้ทุกคนเห็นชัดเจนทีนึงว่าด้านบนที่เป็นสกายไลท์อันนี้คือเป็นกระจกปิดทึบหมดแล้วก็หน้าหลังเนี่ยคือมีแค่เป็นมุ้งลวดนิรภัยเท่านั้นไม่ได้มีว่าเราจะต้องมาเปิดหน้าต่างออกก่อนแล้วปิดมุ้งลวดอันนี้ก็คือเลือกเป็นโซลูชันเดียวเลยถูกต้องเลยอย่างนี้เลยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นเซมิเอาท์ดอร์เพราะนั้นคือฝนจะสาดหรือลมหรืออะไรก็ไม่เป็นไรแล้วก็วัสดุเราก็เลือกใช้แล้วล่ะที่มันทนทานต่อฝนต่อลมต่อแดดครับแล้วก็ที่มีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านแบบนี้ตั้งแต่ตอนออกแบบแล้วล่ะเราไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้งานมันจริงจังนะเคยเห็นแล้วหลายๆบ้านพอมีสระว่ายน้ำปุ๊บมันก็ไม่ได้ใช้แต่จุดประสงค์ที่เราอยากจะมีเพราะว่ามันสร้างบรรยากาศมากซึ่งพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดไม่ผิดเพราะมันสร้างบรรยากาศได้ดีมากพอมีสระว่ายน้ำในบ้านเนี่ยมันได้อารมณ์ผ่อนคลายมันเหมือนเราไปพักรีสอร์ททุกวันมันจะมีเสียงน้ำไหลอะไรเงี้ยมีความเย็นแต่โอเคเล่นน้ำเนี่ยมันก็ได้เล่นแหละแต่มันจะเป็นแบบเด็กๆลูกสาวเนี่ยชวนเพื่อนมาเล่นกันอย่างเงี้ยได้เล่นครับทีนี้ในเรื่องของการเมนเทนแนนซ์สระว่ายน้ำตรงนี้นะครับพวกห้องเครื่องอะไรต่างๆนี่คือห้องเครื่องก็จะอยู่ใต้เด็กไม้เลยใช่ใต้เด็กไม้ก็จะมีเซิร์ฟแทงแล้วก็มีส่วนของห้องเครื่องอยู่ครับก็คือถ้าเกิดมีการเมนเทนแนนซ์ก็คือก็มาก็จะเปิดตรงนี้ได้ครับโอเคค่ะทีนี้ส่วนของฟังก์ชันชั้นนี้ให้พี่อุ๋ยพี่กวางเล่านิดนึงครับว่าถูกดีไซน์มายังไงบ้างครับชั้นนี้ก็คือจะเป็นชั้นที่มีคอร์ทยาร์ดเนี่ยมีสระว่ายน้ำมีเด็กไม้นั่งแล้วก็มีบ่อปลาน้ำตกแล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นริมน้ำตกเอาไว้สำหรับแบบว่าปิ้งหมูกระทะชาบูเราไม่ไปทำบ้านเหม็นข้างในเราก็ทำเอาเซมิเอาท์ดอร์ตรงนี้เลยถัดเข้าไปก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็ห้องโฮมเธียเตอร์ห้องดูหนังครับทีนี้จุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจก็คือการเชื่อมโยงระหว่างมุมนี้กับพื้นที่ส่วนที่เป็น common area ตรงนั้นนะครับก็จะเห็นว่าถูกดีไซน์มาให้มีเป็นบานเฟียมซึ่งมันสามารถจะปิดกันก็ได้หรือจะเปิดออกก็ได้แล้วก็บริเวณที่เปิดออกเนี่ยก็ยังทำเป็นพื้นที่ที่จะวางของก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งคนจะมานั่งก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะป๊าเขาต้องการพื้นที่ต่อเนื่องอย่างที่บอกว่าบางทีมีเพื่อนลูกมาหรืออะไรเงี้ยเราต้องการแบบว่าบางทีเห็นกันหมดหรืออยากต่อเนื่องอยากคุยกันเด็กๆเปิดมากินผลไม้อะไรอย่างนี้เล่นน้ำอยู่ก็คือจะเปิดได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานหรือบางทีอากาศร้อนแล้วก็ปิดแล้วเปิดแอร์ข้างในก็ถ้าเปิดช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะเปิดบานเฟียมแบบนี้แล้วสามารถใช้ชีวิตได้แต่เนื่องจากเมืองไทยมันค่อนข้างจะร้อนส่วนใหญ่ได้ต้องปิดเอาไว้รอเมืองไทยหนาวแล้วเราอาจจะเปิดบานเฟียมมีช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเราก็จะเปิดไว้ตลอดทีนี้ให้พี่อุ๋ยพี่กวางพูดถึงเรื่องของต้นไม้หรือว่าแลนด์สเคปที่เลือกมานิดนึงครับอย่างนี้ที่เป็นต้นประธานต้นหลักเลยก็คือเป็นเสม็ดแดงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเขาจะเลือกเป็นพวกเฟิร์นนั่นแหละตัวที่มันจะอยู่ได้นะแล้วก็อย่างโพสะใบนางอะไรเงี้ยจะมีมอสที่อยู่ตรงน้ำตกเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนแสงมันตอนแรกเราเข้าใจว่ามอสมันไม่ต้องแสงเยอะอะไรแต่พอตรงเนี้ยมันจริงๆมันต้องแสงบ้างนิดนึงเนาะเราก็พยายามเลี้ยงอยู่แล้วเขาก็ไม่ค่อยรอดจนตอนหลังตอนนั้นคือเราใช้ไอ้ไฟที่มันเป็นสีม่วงมันก็ช่วยยังไม่ได้สวยงามมากเพราะฉะนั้นน้ำตกเราไม่ได้สวยงามมอสขึ้นแบบตามที่ต้องการแต่ว่าก็รับสภาพได้ก็เพราะมันอยู่ในบ้านมันไม่ได้อยู่นอกบ้านครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่อุ๋ยพี่กวางพาไปดูส่วนของ common area ต่อนะครับได้ค่ะเชิญเลยค่ะเข้ามาก็จะมีโฮมเธียเตอร์อย่างที่เมื่อกี้พี่อู๋บอกนะครับแล้วก็เป็น living dining pantry นะครับใช่ครับเดี๋ยวให้พี่อู๋พูดถึงโซนของตัว living นิดนึงก่อนนะฮะเพราะเห็นว่ามันจะเป็น double room ใช่ไหมครับใช่ครับตอนแรกเนี่ยพี่เกิร์ลลังเลเปลี่ยนแบบไปเปลี่ยนแบบมาว่าตรงเนี้ยห้องอาหารเนี่ยเราทำเป็นดับเบิลวอลลุ่มตามพิมพ์นิยมไหมแต่เผื่อเราทำอย่างนั้นเนี่ยโอเคแอร์ไฟเปลืองแล้วก็พื้นที่สอยมันหายไป1ห้องเลยแต่ว่าความเป็นดับเบิลวอลลุ่มของพี่เนี่ยที่ยังอยากมีอยู่เล็กๆตรงเนี้ยมันเล็กมากแต่ว่าพี่ต้องการที่จะให้มีความเชื่อมโยงกันคอนเนคชั่นกันคนทำงานอยู่ข้างบนมองลงมาเนี่ยคนนั่งเล่นหรือว่ากินข้าวอยู่หรือน้องพิมพ์ลงมาลูกสาวลงมาแล้วกินข้าวยังพ่อแม่ทำงานอยู่มองเห็นอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นจะเป็นส่วนห้องทำงานใช่ส่วนห้องทำงานซึ่งเป็นห้องที่พี่อุ๋ยพี่กวางอยู่หลักๆอยู่ประจำทั้งวันเลยใช่เพราะฉะนั้นดับเบิลวอลลุ่มของเราเนี่ยคือต้องการความเชื่อมต่อกันเท่านั้นเองไม่ต้องการความอลังการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างตรงนี้ฟังก์ชันก็เชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเพิ่มเติมว่ามีการเชื่อมต่อกันคือการเลือกวัสดุ
ซึ่งมันก็จะมีตัวผนังที่เป็นบุ๊กแมทใช่ไหมฮะ ใช่ แล้ว ครั ก็ บ อย่างโต๊ะเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยโทนสีเหมือนกันเลยนะฮะ ใช่เป็นหินประเภทเดียวกัน ครับ คือครั้งแรกอ่ะเราลังเลในการใช้หินอ่อนในห้องกินข้าวมากๆเพราะว่าเขาก็ว่ากันว่าหินอ่อนเลอะง่าย ครับ และดูแลยากอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ไปคุยกับทางที่ร้านอะไรเงี้ยก็พบว่ามันก็ดูแลได้นะเพียงแต่ว่าสมมุติถ้าอะไรหกเราก็รีบเช็ดอย่าทิ้งเอาไว้ แล้วก็อยากให้มันสวยแล้วก็ดูแลหน่อยหรือว่าเวลาที่แบบว่ามีแขกมาบางทีเราควบคุมไม่ได้เราก็ ครับ ใช้วิธีปูผ้าหรือปูผ้ายางอะไรอย่างนี้ ทีนี้พอไปที่ร้านแล้วเราตัดสินใจเลือกหินอ่อนเราก็เลือกตรงเนี้ยตรงโถงให้เป็นหินอ่อนพาริซันโดเป็นบุ๊กแมทซึ่งเราชอบมาก ครับ พอไปเจอแล้วแบบหลงรักลายนี้เลย ก็เลยแบบทำให้เราแบบต้องเอาทั้งโต๊ะกินข้าวเคาน์เตอร์ครัวเป็นแบบนี้หมดเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเข้าไปในห้องนอนเนี่ยก็จะเห็นว่าเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเคาน์เตอร์โต๊ะเครื่องแป้งก็คือจะเป็น สีนี้หมดเลย พาริซันโดหมดเลย โอ้ แต่ว่ามันมีรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าเวลาเราซื้อหินอ่อนคุณแก๊ปก็จะรู้ว่าเราต้องซื้อยกสลัก ครับ ทีนี้พอยกสลักอย่างเรามาทำบุ๊กแมทอย่างเงี้ยมันต้องตัดหินไปเกือบครึ่งหินเกือบครึ่งนั้นเราไปทำอะไร เราก็มาทำเป็นพวกท็อปเคาน์เตอร์ ใช่ ทำเป็นม้านั่งถ้าเปิดด้านหลังมัน ครับ ทางริมน้ำริม ริมสระว่ายน้ำ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเศษหิน หรืออย่างตรง ต่างๆ นั้นด้วยป่ะฮะ โต๊ะกลางด้วย โต๊ะกลางด้วยแล้วก็โต๊ะ โต๊ะข้าง ข้างด้วยอ่า ฉะนั้นก็เลยเห็นว่ามันเป็นเซตหมด เซตหมด เล เลย ย แล้วก็ข้อดีตรงที่ว่ามันก็ล้อกันทั้งห้อง แล้วก็นอกจากนั้นโทนสีอื่นๆ ก็จะเป็นสีของไม้ที่เป็นแบบสีอ่อนนะฮะ ใช่ ใช่ ก็จะเลือกเป็นแบบว่าไมโอ๊กนะ ครับแล้วก็อย่างตัวหน้าบานเองก็จะมีการเบรกด้วยเป็นกระจกนะครับ ใช่ ใช่ พอเป็นกระจกแล้วเนี่ยหนึ่งคือมันกว้างสองก็คือมันเอาวิวจากข้างนอกเข้ามาวิวจากสระว่ายน้ำเข้ามาสะท้อนด้วยมันก็ได้ประโยชน์ ครับ แล้วก็ภายหลังบานกระจกเนี่ยก็เป็นตู้เก็บของ อ่า ซึ่งเก็บของได้เยอะมาก ครับ ครับ อันนี้คือตลอดแนวนี่เลย ตลอด ใช่ แนวเลย ตลอดแนวเลย แล้ว ครับ ตัวกระจกก็ใช้เป็นกระจกไม่ใช่กระจกใส อ่า เหมือนสองหน้าก็จะเป็นกระจกเขาเรียกว่าสี สี สีชา ชาๆนิด อะไร นึง เงี้ย เพราะเผื่อเป็นกระจกเงาธรรมดาเลยมันก็จะมันจะ ขาวโพลงสว่าง มันจะโพลงไป เนื้อไม่ค่อย ใช่ สวยครับ ครับโอเคครับก็เดี๋ยวจากมุมนี้จะให้พาไปดูอีกหนึ่งห้องที่เป็นไฮไลท์ก็คือโฮมเทเตอร์นะฮะ ได้ เพราะว่ามีของสะสมของพี่อู๋พี่กวางอยู่ด้วย ได้ ใช่ ครับ ค่ะ ครับตอนนี้พี่อู๋พี่กวางก็พาเข้ามาในโฮมเทเตอร์แล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีชวนน้องบิ๊กมาด้วยเป็นทีมงานจากทางเทเตอร์เฮาส์นะครับซึ่งก็เผื่อจะแชร์ข้อมูลไอเดียสำหรับใครที่อยากจะมีโฮมเทเตอร์ที่บ้านนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พี่อู๋พี่กวางเล่าถึงไอเดียการดีไซน์ห้องนี้นิดนึง ห้องดูหนังตัวเนี้ยจริงๆไม่ใช่ห้องดูหนังอย่างเดียว ครับ มันเป็นห้องแบบว่าสำหรับให้ลูกสาวชวนเพื่อนมาปาร์ตี้มาสังสรรค์ ครับ มาร้องคาราโอเกะแล้วก็ในขณะเดียวกันพ่อต้องการนั่งแล้วผ่อนคลายเสพส่วนน้ำตกไปด้วย คือมันเป็นห้องแบบว่ามัลติฟังก์ชันเนอะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของสะสมของพี่อู๋พี่กวางด้วย ใช่ ก็คือด้านนี้ทำเป็นตู้โชว์พวกหุ่น ใช่ ฟิกเกอร์ เพ โม ราะ เด ว่า ล ก็เป็นความชอบของทางผมเองอะที่ชอบเลยผู้ชายนะตัวนี้ค ครั ล้าย บ ๆแมนเคฟนิดนึง คือดูหนังมีของสะสมหุ่นยนต์มีของเล่น ครับ กันด้ามอะไรเงี้ยก็สะสมไปตามเรื่องตำราวแล้วก็ที่เอาของสะสมมาไว้ในห้องเนี้ยเพราะว่าห้องดูหนังเนี่ยมันเป็นห้องที่ค่อนข้างจะปิดไม่มีหน้าต่าง ครับ คือช่องแสงเรามีแต่ว่าเป็นกระจกที่แบบว่าไม่จะเห็นว่ามันเป็นเฟรมเลสหมดเลยเพราะว่าต้องการเก็บฝุ่นเก็บเสียง ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของเอาของสะสมที่เรารักเนี่ยมาอยู่ห้องนี้ก็คือมันจะไม่มีฝุ่น อืม เราเก็บในนี้แล้วก็มันก็ล้อไปกับการดูหนัง ครับทีนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยเหมือนผมว่าปกติแล้วภาพของโฮมเทเตอร์หรือห้องดูหนังที่เราจะทำอ่ะผนังมันควรจะต้องเป็นผนังแบบอะคูสติกไหมหรือมันต้องมีแบบองศาต่างๆอะไรฮะที่ช่วยเรื่องเสียงมันเป็นอย่างนี้ได้เหรอเป็นกระจกเลยนะอะไรอย่าง คือ เงี้ย ผมบอกก่อนเลยว่าห้องนี้เป็นห้องดูหนังที่แย่มาก เป็นห้องดูหนังที่แย่มากเพราะว่าห้องอย่างที่คุณแก๊ปพูดถูกต้องเลยปกติต้องเป็นกำแพงทึบอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าความต้องการเราเยอะห้องนี้เราต้องการที่จะเป็นกระจกสำหรับชมสวนด้วยเพราะฉะนั้นเราเลยมาปรึกษาน้องนี่แหละว่าทำยังไงดี ครับ จริงๆไม่ใช่ห้องดูหนังที่แย่นะครับ มันเป็นความสมดุลที่เป็นสมบูรณ์นะครับ อืม ก็เราแก้ปัญหาโดยเอาเจ้าเซอร์ราวด์ครับลำโพงเซอร์ราวด์ไปติดข้างบน แล้วก็ใช้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่มีเลือกลำโพงที่มันสามารถยิงองศามาจุดนั่งฟังได้ทำให้เสียงมันโอบล้อมดีครับผม ครับ แต่ว่าอย่างระบบของโฮมเทเตอร์ที่นี่เนี่ยลำโพงหลักๆจะอยู่ เป็นหลังจอ จอนี้ใช่ไหม ใช่ ค ครับ รับก็จะเป็นลำโพงฟอนต์ข้างหน้าครับผ อื ม ม ใช่ ครับ เซอร์ราวด์ก็อยู่ข้างบนแล้วก็จะมีพวก Atmos ที่อยู่ข้างบนเหมือนกัน อืม ครับก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปกติทางบริษัท Theater House ได้เจออยู่แล้ว ครับ ครับ
จริงๆปัญหามันไม่ใช่ปัญหานะครับมันคือโจทย์เราทำตามรสนิยมลูกค้าข้อจำกัดของบ้านเช่นห้องนี้ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องฟิกเกอร์แล้วก็ตัววิวสวนครับผมก็ทำให้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ววันนี้ก็แนะนำว่าติดผ้าม่านช่วยผ้าม่านที่หนาๆแล้วก็มีหลอนเยอะๆใช่ครับเรื่องนี้แนะนำมาจะช่วยซับเสียงครับก็ทั้งเรื่องแสงที่จะเล็ดลอดออกมาแล้วก็ปิดได้ทำให้ภาพชัดแล้วทำให้เรื่องเสียงทำให้กระชับและโอเคและเป็นอย่างที่ควรจะเป็นครับผมอย่างที่พี่อุ๋ยพี่กวางลองฟังดูครับพอมันเป็นผ้าม่านเป็นกระจกแบบเนี้ยจริงๆแล้วรู้สึกไหมครับว่าคุณภาพเสียงมันเป็นแบบไหนไม่นะเสียงที่เขาลงหนังไหมครับเพื่อนมาดูนี่คือบอกว่าแบบระบบคือแบบดีมากเสียงดีมากทั้งภาพทั้งเสียงทั้งภาพและเสียงแล้วอย่างดีไซน์ข้างบนที่ทำเป็นเหมือนเป็นดาวอะไรเงี้ยผมก็ไปลองมาจากที่เนี่ยครับไปเห็นเขามาที่โชว์รูมเขาเนาะแล้วก็เห็นแล้วก็เลยบอกต้องเอาก็ให้เขาจัดให้เลยครับจริงๆอย่างวิธีการในการดีไซน์ของทาง Theater House เนี่ยที่อย่างที่เคยทำมาปกติแล้วเคยเจอห้องแบบไหนบางห้องบางทีอย่างเช่นพวกมีบาร์มีกอล์ฟอันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติแต่บางทีลูกค้าบางคนนะครับเขาสร้างบ้านเสร็จแล้วไม่มีพื้นที่บ้านที่จะทำเจ้าห้องดูหนังห้องนี้แต่เขามีพื้นที่โล่งครับเราก็เลยมีอีกโซลูชันหนึ่งก็คือ Home Theater Knockdown ครับผมเขาหมายถึงทำเป็นบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กๆแยกไปเลยใช่ครับเป็นในคอนเซปต์ Plug and Play ก็คือแค่ทำเจ้าฐานให้มันแน่นแล้วเราก็จะยกเครนตัวนี้เอาเครนยกเจ้าบ้านตัวนี้ครับไปลงเลยเสียบปลั๊กเสียบแลนใช้ได้เลยครับระบบเสียงจัดเต็มมีแอร์คือมันสะดวกแล้วก็ไม่รบกวนคนข้างนอกคนข้างในบ้านหรือคนนอกบ้านครับผมตั้งแต่การติดตั้งยันตอนใช้งานครับผมครับแล้วถ้าอยากจะมีแบบนี้คือเราต้องมีพื้นที่เหลือในบ้านประมาณเท่าไหร่ครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ 3x5 ครับเล็กน้อยก็สามารถปรับแต่งดีไซน์อยากจะมีเทเรสอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับไม่ใช่ปัญหาแบรนด์ลำโพงหรือว่ารสนิยมบางคนแบบชอบดุดันเราก็สามารถจัดเครื่องเสียงให้ตามที่ต้องการได้ในเจ้า Home Theater Knockdown ครับผมว่าดีนะมันเร็วด้วยใช่เพราะว่าห้องนี้คุณแกคือเราทำงานกับ Theater House เนี่ยประมาณสัก3 ปีคือตั้งแต่ออกแบบเพราะผมไปปรึกษา Theater House แต่เริ่มออกแบบบ้านเลยตั้งแต่ว่าเริ่มก่อโรงเสาเลยโรงเสาก็จะต้องไปแล้วเพราะว่าผนังจะเป็นยังไงทำยังไงแล้วก็เขามาเซอร์เวย์มาดูกับบริษัทเราก็ทำตั้งรับตั้งแต่คอนซัลท์เลยรับปรึกษาออกแบบให้วายสายติดตั้งลำโพงจนตอนจบเลยครับคือทำแบบเทิร์นคีย์จบเลยเจ้าเดียวครับใครที่มีแผนอยากจะทำโฮมเทเตอร์ที่บ้านนะครับก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมของ Theater House นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องบิ๊กมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่อุ๋ยพี่กวางพาดูชั้นบนต่อครับพี่อุ๋ยพี่กวางก็พาเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยห้องทำงานครับห้องทำงานใช่ไหมฮะแต่ว่านอกเหนือจากห้องทำงานโซนนี้ก็เหมือนเป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งก็มีฟังก์ชันอื่นอยู่ด้วยใช่ไหมครับใช่จริงๆบริเวณนี้ทั้งหมดเราเรียกว่าเป็นโซนห้องทำงานเนื่องจากว่าเราทำงานแบบ work from home แบบ 100% เลยเพราะนั้นเราใช้ชีวิตอยู่กับในห้องนี้เยอะมากเพราะนั้นตรงนี้จะแบ่งเป็น3โซนนั่งทำงานโซนนั่งเล่นแล้วก็โซนประชุมแต่ว่าถามว่าใหญ่ขนาดนี้ทำกันอยู่กี่คนทำกัน2 คนแล้วก็ทำ2 คนแต่ว่าเราใช้ชีวิตทั้งวันอยู่กับห้องนี้ไงเราก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เยอะหน่อยแล้วก็ลูกสาวกลับมาก็มานั่งทำกันบ้านได้แล้วก็เล่นกับน้องหมาน้องแมวอยู่ตรงนี้ได้ก็คือตรงนี้สามารถขึ้นลิฟต์มาจากข้างล่างแล้วก็มาที่โซนชั้นทำงานได้เลยค่ะซึ่งที่เห็นว่าเป็นโต๊ะประชุมบางทีเราก็นั่งทานขนมทานอะไรกันตรงนั้นอันนี้คือมีแผนที่มีตู้เย็นอะไรอย่างนี้ไหมใช่มีตู้เย็นแล้วก็จะมีเป็นแบบว่าซิงค์ล้างถ้วยล้างจานเล็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีไมโครเวฟอยู่อันนึงแล้วก็มีห้องน้ำก็คือใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้เลยทั้งวันทั้งคืนหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเบื่อๆก็จะมีโซนที่เป็นเหมือนแบบเซมิเอาท์ดอร์ด้วยใช่ไหมฮะใช่ข้างนอกมองไปก็จะเห็นน้ำตกแล้วมีตู้ปลาตรงนั้นเขียวๆก็ไปนั่งดูตู้ปลาเพลินๆก็คือไอเดียเราพยายามเอาธรรมชาติเข้ามาอยู่รอบตัวเราให้พูดถึงดีเทลของตู้ปลานิดนึงฮะมันเป็นกรอบที่ไม่ได้เห็นขอบตู้ปลาเลยนะฮะจริงๆมันคือการเอาหน้าบานไปปิดบังไว้ใช่ไหมฮะเป็นตู้ค่ะเป็นตู้แต่ว่าเบื้องหลังตู้นั้นเป็นงานระบบทั้งหมด
อันนี้คือต้องออกแบบมาตั้งแต่แรกเหมือนกันเพราะว่าการที่เราตู้ปลามาวางเนี่ยต้องง่ายในการ maintenance เพราะว่าตู้ปลาแบบนี้ที่เห็นสวยๆแบบนี้คือมันต้องมีการ maintenance ทุกอาทิตย์ต้องมีการเปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์มีการตัดแต่งมีการใส่ปุ๋ยทุกวันมีการขัดกระจกงานระบบต้องมีซิงค์มีก๊อกน้ำแล้วก็มีระบบไฟระบบคาร์บอนระบบชิลเลอร์ระบบอะไรเยอะมากคือเบื้องหลังตู้นั้นไม่ใช่ตู้เฉยๆบนเครื่องอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วตู้มันแบบอย่าเรียกว่าตู้ปลาเดี๋ยวเรียกว่าตู้ไม้น้ำเพราะว่ามันเหมือนเน้นพืชน้ำไม้น้ำมากกว่าตรงนี้เราต้องออกแบบไว้เพื่อรองรับไอ้ตัวระบบพวกนี้ก็คือออกแบบไว้ก่อนเลยครับแต่การที่มีหน้าบานปิดบังไว้ก็คือเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความใช่แล้วก็สวยงามดูเหมือนเป็นกรอบอะไรอย่างนี้ค่ะครับจริงๆอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆคือเรื่องของการที่ดีไซน์ผนังให้เป็นกระจกในหลายๆส่วนเลยนะครับก็ได้แสงมองเห็นสีเขียวในส่วนของขอดกลางด้วยนะครับใช่ทีนี้พอขยับมาด้านหลังตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าแบ่งเป็นโต๊ะทำงานของพี่อยู่พี่กวาง2คนนะครับใช่แล้วก็มีพื้นที่ส่วนที่ยังเก็บของสะสมอีกใช่ใช่ของสะสมก็มันก็อันนี้พวกนี้เก็บมาแบบ20-30 ปีนะแต่ตอนความทรงจำเด็กๆนะใช่เป็นแบบของการ์ตูนเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นเซตแล้วก็เก็บไว้ค่ะแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะทำเป็น storage เก็บของตลอดแนวเหมือนกันอันนี้เป็นตู้ตลอดแนวอย่างที่บอกคือผมค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องพื้นที่มากเลยพื้นที่ตรงไหนมีก็ใช้ให้คุ้มอย่างพื้นที่ตรงนี้ก็คือไม่เป็นกำแพงโล่งก็คือเป็นตู้ทั้งหมดครับแล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่ามุมนี้เองก็จะมีกระจกที่มองลงไปเห็นดับเบิลวอลลุ่มนะครับที่เมื่อกี้เราคุยกันใช่เพราะว่านั่งทำงานอยู่ก็จะเห็นว่าใครนั่งทานข้าวอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้ครับโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งก็จะเป็นมาสเตอร์เบดรูมใช่ครับครับเดี๋ยวให้พี่อยู่พี่กวางพาไปนะครับได้ค่ะนี่มีความเป็นแบบรีสอร์ทชัดเจนเลยนะฮะถูกต้องเลยเพราะว่าดีครับได้อินสปิเรชันมาจากโรงแรมหลายโรงแรมทีเดียวห้องนี้เดี๋ยวให้พี่อุ๋ยกวางเล่าตั้งแต่พื้นที่ส่วนแรกเลยใช่คือผมตั้งใจให้มันเป็นระเบียงเพราะว่าคือผมไม่ชอบระเบียงบ้านทั่วไปที่อยู่ด้านนอกบ้านเพราะว่าระเบียงด้านนอกบ้านเนี่ยเราเอาไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์มันผมถ้าเปิดดูบ้านนี้ไม่มีระเบียงนอกบ้านเลยผมพยายามจะเอาระเบียงมาไว้ในบ้านระเบียงแบบนี้เราสามารถมานั่งเล่นดูเด็กๆเล่นน้ำกันแล้วก็มาไว้นั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยได้ครับซึ่งพื้นที่ระเบียงตัวนี้เองก็จะมีความโดดเด่นตรงที่ผนังไม้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นจุดใจกลางของบ้านด้วยอยากให้มันโดดเด่นดูดีนิดนึงครับทีนี้พอเข้ามาใน Master Bedroom จุดที่น่าสนใจคือการวางแปลนที่เข้ามาจะเจอส่วนอ่างอาบน้ำห้องน้ำ walk in ก่อนนะฮะแล้วก็ส่วนพักผ่อนนี่ก็หลบเข้ามาครับนี่คุณแม่บอกเพราะอะไรครับตั้งแต่บ้านเก่าแล้วพี่อุ๋เขามีความแนวคิดว่าคือห้องนอนเนี่ยมันต้องแบบสะอาดถ้าเข้ามาจากข้างนอกอ่ะตัวมันจะเลอะอะไรอ่ะบางทีก็เขาจะชอบล้างเท้าล้างมือก่อนก็จะแบบอยากให้ผ่านห้องน้ำก่อนเข้ามาแล้วห้องน้ำเราอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบว่าส่วนนี้เป็นส่วนแห้งไงแล้วก็ค่อยเข้าไปห้องชาวเวอร์ที่แยกเป็นสัดส่วนอย่างนี้เองก็จะมีการแยกห้องชาวเวอร์กับห้องที่วางโถสุขภัณฑ์ไว้ในห้องหนึ่งด้วยนะมีฉีดอยู่ที่ด้านในครับแล้วก็ walk in ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไว้ก็จะอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็แบบสมมุติจะนอนแล้วก็เข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนเรียบร้อยเข้ามาตัวสะอาดอะไรค่ะครับแล้วก็พอมาถึงส่วนของห้องนอนตรงนี้นะครับก็จะมีมุมที่เป็นliving เล็กๆนะครับใช่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตียงซึ่งด้านหลังก็เป็นโต๊ะทำงานใช่มันจะมีโอกาสใช้บ้างเพราะบางทีแบบว่าเราแบบดึกๆอะไรเงี้ยมานอนแล้วก็แบบว่าอีกคนนึงยังนั่งทำงานเดี๋ยวเหงาเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำตรงนี้ก็ได้แต่จริงๆถ้าเผื่อเป็นบ้านคนทั่วไปอาจจะไม่ได้เห็นรูปแบบนี้บ่อยๆแต่เพื่อนว่าบ้านนี้อย่างที่บอกว่าเราอินสไปร์มาจากโรงแรมคุณแม่ใช่รวมถึงผนังหินต่างๆที่เราปูอย่างเงี้ยก็ถ้าเผื่อเป็นบ้านคนทั่วไปอาจจะไม่ได้พบเจอหินแบบนี้ไว้ในห้องนอนเราเห็นโรงแรมนึงเขามีว่าโอเคเนี่ยเราชอบก็เรียนแบบก็ทำเลยหินภูเขาเป็นหินภูเขาเทาสระบุรีธรรมดาเลยแล้วก็ใช้ฝีมือช่างในการกระเทาะให้อารมณ์ของความเป็นธรรมชาติเรานอนได้ผ่อนคลายรวมถึงวัสดุต่างๆที่เราเลือกใช้เนี่ยพยายามจะให้เป็นไม้จริงทั้งเตียงทั้งโต๊ะทั้งอะไรพวกนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงทั้งหมดให้รู้สึกว่าผ่อนคลายอย่างโซฟาเนี่ยก็เป็นไม้จริงแล้วก็เป็นหนังจริงอะไรเงี้ยครับครับอย่างตรงนี้เองก็จะให้มัน
ไหลลามต่อเนื่องจากข้างนอกเข้ามาข้างในอย่างนี้นะครับ ใช่ครับกำแพงหินก็จะดูเป็นผืนเดียวกัน แล้วก็ ครับ กระจกที่เรื่องต่างคุณแก๊ปก็จะมองไปก็จะเป็นสวนแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเปิดขอดกลางบ้านเนี่ยให้ทุกห้องเนี่ยมองเข้ามาเห็นแล้วก็มาเสียบอยู่ตรงนี้ทั้งระเบียงทั้งมุมห้องนอนทั้งมุมห้องทำงานก็เห็นระเบียงเห็นขอดตรงนี้ ครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้พี่อุ๋ยพี่กวางพาไปดูห้องของลูกสาวต่อนะค โอ้ รับ เป็นเจ้าของบ้านเลยครับ เจ้าของจริงครับ ใช่ใช่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พามาดูห้องของลูกสาวแล้วนะครับน้องพิมพ์นะครับ น้องพิมพ์ ให้เล่าแนวคิดในการออกแบบนิดนึงครับอันนี้เห็นว่าให้อิสระลูกสาว ใช่ เป็นคนดีไซน์เองเลยใช่ไหมครับ เขาเป็นคนเลือกเองว่าเขาอยากได้ธีมแบบนี้ขาวๆไม่ชอบไม้สีไม้ก็คือจะเห็นว่าส่วนที่เป็นไม้จะทาสีขาวหมด ตัวกระเบื้องตัวผนังจะเป็นลายหินอ่อนคลิปทองต้องมีคลิปทองแล้วอย่างโคมไฟก็จะต้องเป็นแบบแนวมีคลิปทอง ในห้องน้ำเขาทุกอย่างที่เป็นโลหะก็จะเป็นสีทองไม่ใช่สีเงินอะไรอย่าง ที่ เงี้ย ตอนต้นเราเคยบอกว่าพ่อแม่ดูเรฟเฟรนซ์มาจากโรงแรมน้องพิมพ์ลูกสาวก็เหมือนกันเขาก็ดูเรฟเฟรนซ์จากโรงแรมเหมือนกันเขาไปโรงแรมว่าเขาเห็นว่าผนังหินแบบนี้เป็นแนวหินอ่อนอะไรเงี้ยเป็นคลิปโลหะแบบนี้โอเค ครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เขาบอกกันมาแล้วเนี่ยโจทย์ของเขามาแล้วเนี่ยเราต้องคุมนิดนึงอย่างตอนแรกน้องพิมพ์เขาจะเอาแบบทองทองอารามเลยเหลืองอาราม ใช่แต่เราบอกว่าเอาเป็น มัน คอปเปอร์หน่อยไหมลูกก็ต้องพยายามตบเข้ามานิดนึงจะสังเกตว่านอกจากที่นอนแล้วเนี่ยมีโต๊ะเขียนหนังสือแล้วมีมุมที่เขาจะว่าเอาของที่เขาชื่น ข ช อง อบ รักของสะสม มาวาง ครับ มีมุมดนตรีมีตู้ปลาคือเขาแฮปปี้มีความสุขมากกับห้องนี้คือเขาไม่อยากออกไปข้างนอกเลยไม่ ไม่อยาก ก อายไป ไป เที่ยว ไหน ที่อื่น เขาอยากแต่อยู่ห้อง บ้าน เขา ซึ่งเราก็แฮปปี้ว่าเห็นเพราะว่าเราทำบ้านหลังเนี้ยคือตั้งแต่โจทย์แรกเลยคือทำเพื่อเขา ครับ ให้เขาเป็นจุดศูนย์กลาง อืม นะทำทุกอย่างเพื่อเขาพอมีห้องที่ตอบโจทย์เขาเนี่ยพ่อแม่ก็มีความสุข ครับที่ได้ดูบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเรากลับมาที่มุมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะให้พี่อุ๋ยพี่กวางเนี่ยช่วยแชร์มุมมองในการสร้างบ้านหลังนี้นึงครับเพราะว่าจริงๆกว่าที่จะมาสวยงามแบบนี้เนี่ยก็เห็นว่าผมไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะฮะ ใช่ ใช้เวลาหลายปีเลยนะครับ หลายปี 4 คือ ปี 4 ปีนี่แค่ระยะเวลาก่อสร้าง ครับ แต่ก่อนหน้านั้นอีก2 ปีในการออกแบบ เราก็ใช้เวลา1 ปีในการดูตัวอย่างหาข้อมูลเพราะมันต้องมีข้อมูลด้วยนะเรื่องระยะถอยร่นเรื่องช่องเปิดเรื่องทิศทางลมเรื่องแสงอะไรพวกนี้เราก็หาข้อมูลแล้วก็ออกแบบไปมาเปลี่ยนแบบไปมา1 ปี ทีนี้หลังจาก1 ปีแล้วเนี่ยแน่นอนเราไม่ได้จบทางด้านสถาปนิกเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาสถาปนิกเอาแบบของเราเนี่ยไปให้สถาปนิกดูสถาปนิกเขาก็มาดูแล้วก็เขาจะช่วยปรับให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นแล้วก็เขาก็มีเติมไอเดียเข้ามาด้วยพอส่งกลับมาผมก็เติมอีกเติมไปเติมมาเพราะฉะนั้นระยะเวลาตรงนี้อีก1 ปีในการช่วยกันออกแบบสถาปนิกกว่าจะได้แบบมาทีนี้พอก่อสร้างเนี่ยการก่อสร้างมันก็มีปัญหาอีกเพราะว่าโดนผู้รับเหมาเทเหมือนที่หลายๆบ้านเจอนะครับตอนหลังเราก็ผ่านตัวมาเป็นผู้รับเหมาเอง ก็คือเราก็มาคุมงานเองก็คือหาช่างเองช่างปูนช่างไม้ช่างกระเบื้องช่างทีมย่อยๆเนี่ยมาหาทีก็ไปเอากีบหมูมาทำอะไรเงี้ยก็หาเป็นแบบยูนิตย่อยๆอย่างนี้ ใช่ ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็คุมเองบริหารจัดการเองแล้วก็มีจ้างที่ปรึกษามาช่วยดูอีกคนหนึ่งเลยครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันได้บ้านที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของเราถามว่าเราถูกใจบ้านตรงนี้ชอบมีคนถามว่าชอบตรงไหนของบ้านอันนี้คือตอบไม่ได้เพราะเราชอบตรงเพราะทุกตรงเราออกแบบเองทั้งหมดเนี่ยแต่มันต้องแลกมาด้วยระยะเวลาแล้วก็ความเหนื่อยถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ชอบอย่างคุณแม่เนี่ยไม่ได้ชื่นชอบในการทำบ้านอย่างเงี้ยจะรู้สึกท้อเป็นยังไงเหนื่อยมากท้อแท้ก็คือว่าเสียน้ำตาด้วยเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะจนแบบเรารู้สึกท้อว่าจะเอาสร้างตรงนี้อย่างยกตัวอย่างบันไดที่เห็นขึ้นไปมันต้องคำนวณมันต้องให้วิศวกรคำนวณแล้วพอเอาเหล็กมาวางจริงแกว่งกว่าจะปรับเปลี่ยนใหม่โอ้โหแบบบันไดอันเนี้ยมันนานมากๆเลยแล้วมันอันนี้ยก1 ตัวอย่างแล้วมันมีไม่รู้กี่ส่วนมันก็จะแบบไม่ไหวแล้วเราจะได้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนอกจากระยะเวลานานเราค่าใช้จ่ายก็จะบานขึ้นมาด้วยเพราะนั้นสรุปแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครที่จะออกแบบเองออกแบบบ้านเองเนี่ยก็คือ1คุณต้องไปดูตัวอย่างไปเสพ
reference เยอะ ครับ เพื่อที่จะรู้ตัวตนของเราว่าเราชอบแบบไหน อืม อย่าปิดกั้นพอเสร็จแล้วก็ต้องศึกษาหาความรู้ ครับ ต้องมีข้อมูลด้วยเพื่อที่เราจะมาลงรายละเอียดในการออกแบบได้ อืม ทีนี้สิ่งสุดท้ายเนี่ยน่าจะต้องเป็นความชื่นชอบความรัก ครับ ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าไม่อยากจะเสียเวลากับมันไม่ได้ชอบมันไม่ได้รักงานตัวเนี้ยก็ไม่ควรทำแบบนี้มันจะเสียเวลามาก มันจะเหนื่อย มาก ครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมชื่นชอบแบบเนี้ยเพราะตอนที่ก่อสร้างบ้านผมก็มาดูทุกวัน โอ้ มาคุมช่างเองทุกวัน เพราะว่า ทุก บ้า จุด น ที่ เก่า ทำ ก็ อ จะ ย่าง อยู่ เงี้ย ใกล้ๆบ้านนี้ขับรถมาทุกวัน ดูทุกวันอย่างเพลิดเพลินอย่างสนุก ในที่ตัวชอบ หลังจากสร้างหลังนี้เสร็จก็ยังอยากจะสร้างหลังอื่นต่อ พอแล้ว อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว ส่วน เพราะฉะนั้น เปลี่ยนอาชีพเป็นผู้รับเหมา อยากจะวาร์ปไปตอนที่มันเสร็จ เสร็จ แล้ว แล้ว เลยอะไรอย่างนี้ ผมก็คิดว่าพี่อู๋ก็จะเป็นอินสปิเรชันให้กับหลายๆคนนะครับต้องชื่นชมอย่างหนึ่งว่าพี่อู๋เองเนี่ยเป็นคนที่มาคุมงานแบบละเอียดมากๆแล้วก็เวลาที่เจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยพี่อู๋เองสนุกกับการได้แก้ปัญหาด้วย ใช่ แล้วก็จะหาโซลูชันใหม่ๆ หรือมีการเปลี่ยนแบบอะไรตลอดนี้นะฮะ ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ในการก่อสร้างนี่มันดูราบรื่น แล้วก็สุดท้ายก็ได้มาอย่างที่ต้องการจริงๆนะครับ ใช่